ธรรมสารถีสัทธาเทวามนุษย์สานังพุทโธภควาติโอพระสัมพุทธสุวิสุทธัสสะลิงดาปัดโมกะเลมาบ่มีมนต์มีมองอยู่หนึ่งในพระทัยท่านก็เบิกบานคือดอกบัวราคีบ่พันผู้สู่คนถ้ากำจรองค์ใดประกอบด้วยพระกรุณาดังสาครโปรดหมู่ประชากรมาเล่าขกาลินดาชีทางบรรเทาทุกข์และชีสุขเกษมสารชีทางพระนฤพาอันพ้นโศกวิโยคภัยหอมเบญจพิทจารสุ
โลกได้พึงพิงมาลาบาบำเพ็ญบุญข้าขอประนดน้อมศิรกาบังคมคุณสัมพุทธการุณยาภาพนั้นนิรันดรอาเจราจริยาโหตุคุณุตตรานุสาสกาข้าขอประนดน้อมสักการบูรพคณาจารย์ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษาทั้งทาลีผู้ประเสริฐวิชาอบรมจริยาแก่ข้าในการปัจจุบันข้าขอเคารพอภิวันระลึกคุณอานันต์ด้วยใจนิยมบูชาขอเดชกตเวทิตาอิปิริยภาปัญญาให้เกิดแต่ฉันศึกษาสำเร็จทุกประการอายุยืนนานอยู่ในศีลธรรมอันดีให้ได้เป็นเกียรติเป็นสีประโยชน์ทวีแก่ข้าและประเทศไทยเธอปัญญาวุฒิตะเลเตเต
เราค่อยๆดึงสติของเรากลับคืนมาขยับปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้าของเราขยับแขนขยับขารวมปลายเท้าทั้งสองข้างชิดติดกันประสานมือไว้บนกลางหน้าอกของเราแล้วเหยียดยืดแขนขึ้นเหนือศีรษะกดปลายเท้าลงเหมือนเรา